โบวี่ครับโบวี่นี่จะรุ่นเดียวคาเดียวกับผมตอนเด็กผม30 กิโลแพ้เขาครับครับก็ถือว่าถ้าโบวี่นี่ยังต่อยยังซ้อมอยู่นะครับร่างกายเขาดีอยู่ครับไม่อ้วนเป็นผมถ้าโบวี่กลับมาได้ก็มานะมาล่าเงินโบนัสจากวันแชมเปี้ยนชิพครับอีกคนนึงก็เป็นไทยนะครับเป็นไทยสิงห์ปะตองครับก็ต่อยกับพวกจอมโหดพวกอะไรอยู่ครับกับผมด้วยครับตอนนี้ก็เป็นคุมมวยอยู่ แล้วก็ชกด้วยก็อยากให้น้องกลับมาถ้ามีโอกาสครับคุณศึกพีเอ็นยิมนั่งโหดมากเป็นไฟที่ผมเจ็บมากแล้วก็เป็นไฟที่ผมได้เข็มขัดเส้นแรก108 ปอนด์ของลุมพินีครับผมเจ็บไปหมดเลยผมเดินแทบไม่ได้ผมให้คนอันนี้ครับแกเตะแต่ขาแล้วคนตบมือทั้งสนามแบบได้ดูเดือดประจำเดือนจำปีด้วยมั้งครับก็ความที่แบบว่าโหดหน่อยอย่างโชคพิชากลับมาแล้วครับผมแต่ใครครับสเก็ตดาวก็เป็นครูมวยครับอันนั้นก็รุ่นกันก็เคยปะทะกันมาครับแล้วก็อย่างรัตเขตก็สามารถต่อยได้นะครับตอนนี้ก็เป็นตำรวจอยู่ทหารอยู่รัตเขตทีเด็ก9ก็ถือว่าต่อยฝีมือดีหมัดหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ